สนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับในช่วงสงกรานต์แบบนี้นะฮะวันหยุดนะผมเชื่อว่าทุกท่านก็อยู่กับครอบครัวนะครับคุณผู้ชมครับแล้วใครที่กำลังขับรถอยู่หรือว่าทำกิจกรรมนะฮะทำกับข้าวนะหรืออยู่ที่บ้านพูดคุยกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเนี่ยเปิดทีวีทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับและฟังเสียงพวกเราครับฟังเสียงที่เราจะสนทนากันในวันนี้แบบสไตล์พอดแคสต์เพราะเราจะพาทุกท่านดำดิ่งลงไปในประวัติศาสตร์ครับคุณผู้ชมครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกนะฮะหลายคนกำลังอินกับซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของช่องวัน31ของเรานะครับนั่นก็คือหงสาวดี The Last Duel นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่อิงประวัติศาสตร์ไทยคุณผู้ชมครับคราวนี้ถ้าเราจะดำดิ่งลงไปในประวัติศาสตร์เราไปยุคไหนบ้างครับตั้งแต่ยุคเสียกรุงนะฮะยาวจนมาถึงยุทธหัตถีสถานแผ่นดินครับคุณผู้ชมกับ2กูรูด้านประวัติศาสตร์นะฮะที่เคยทำนะให้รายการถกไม่เถียงของเรานะครับบอกได้เลยนะฮะว่าการดู YouTube ย้อนหลังนะฮะของทั้ง2ท่านนี้นะครับคุณผู้ชมครับทะลุ3 ล้านวิวไปแล้วนะครับกับการสนทนาสไตล์พอดแคสต์แบบนี้แหละคุณผู้ชมครับก็จะเป็นความรู้สึกเดิมๆที่เคยทำมาและจะมาทำอีกครั้งในวันนี้ฮะคุณผู้ชมครับ2ท่านจะพาทุกท่านย้อนประวัติศาสตร์ไทยคุณผู้ชมครับเราจะมาเปิดพงศาวดารไทยงัดบันทึกของพม่ามาเล่าให้คุณผู้ชมทุกท่านที่เป็นแฟนรายการถกไม่เถียงฟังกันนะครับท่านแรกครับท่านเป็นนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์ผลเงินครับสวัสดีครับอาจารย์ครับคุณจิมครับส่วนอีกท่านหนึ่งครับท่านเป็นนายกสมาคมภูมิภาคศึกษาและอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรองศาสตราจารย์ดรดุลยภาคปรีชารัตน์ครับสวัสดีครับอาจารย์ดุลยภาคครับคุณจิมครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการนะครับอย่างนี้คุณผู้ชมฟังเพลินๆไปผมเชื่อว่าทุกท่านจะตามเราไปย้อนรอยไปในอดีตลากยาวไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวคุณท่านจะเห็นเลยนะฮะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีบางอย่างเราก็เกิดคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าถูกต้องไหมฮะอาจารย์ทั้งสองท่านเอ๊ะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเอ๊ะแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงใช่หรือไม่และตอนนี้แน่นอนฮะซีรีส์ฟอร์มยักษ์ทุกคนก็อินอยู่เราก็เลยจะเล่าเรื่องให้คุณผู้ชมได้ฟังในมุมของนักวิชาการนะครับอย่างนี้ฮะผมจะตั้งคำถามแรกย้อนกลับไปนิดนึงนะครับเขาเรียกว่าโดมิโนแม่หยวสู่การเสียกรุงแม่หยวคือท้าวศรีสุดาจันทร์ครับคุณผู้ชมครับสรุปแล้วมันมีข้อสงสัยว่าใครทำเสียกรุงครั้งที่1กันแน่และทำไมถึงเสียกรุงด้วยนะครับเชื่อมโยงไทม์ไลน์สั้นๆอาจารย์ทั้งสองท่านคุณผู้ชมครับช่วงปลายยุคของท้าวศรีสุดาจันทร์ฮะมีการส่งผลต่อความวุ่นวายในราชสำนักอย่างไรจนนำมาสู่ช่วงสั้นๆของยุคสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและสมเด็จพระมหินทราธิราชซึ่งเป็นกษัตริย์ยุคที่เสียกรุงครั้งที่1นะครับคุณผู้ชมคำถามฮะเดี๋ยวจะมีผังราชวงศ์ให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยนะครับคำถามแรกครับสำคัญเลยนะฮะคืออาจารย์ฮะคนมักจะมองว่าการเสียกรุงครั้งที่1เข้าใจว่าเป็นเพราะกองทัพของพระเจ้าบุเรงนองแข็งแกร่งเหลือเกินแข็งแกร่งเหลือเกินแต่จริงๆแล้วนะครับมันอาจจะเป็นโดมิโนที่เกิดจากความหายนะเริ่มต้นมาตั้งแต่ศึกชิงบัลลังก์ในยุคของแม่หยวใช่หรือไม่แม่หยวคือท้าวศรีสุดาจันทร์นะฮะสรุปแล้วอยุธยาพังเพราะศึกนอกหรือว่าคนข้างในกันเอง อ่านเนี่ยผมว่าเราเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนเพราะมันเป็นข้อสงสัยและเป็นข้อถกเถียงเพราะเราก็อาจจะไม่สามารถที่จะมีอะไรดิจิทัลฟุตพริ้นต์ตั้งแต่ยุคนั้นนะฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์ก่อนคือในประวัติศาสตร์นะคุณทินนะฮะคือความอ่อนแอเนี่ยไม่ว่าที่ไหนมันมาจากข้างในนะครับแล้วก็มันก็จะผนวกกับสมัยก่อนเวลาแต่ละอาณาจักรเกิดขึ้นนะฮะตรงไหนยิ่งใหญ่มักจะถูกกำจัดนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าสาเหตุที่อยู่เบื้องหลังของการแย่งชิงอำนาจเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งแหละมันก็เป็นวิธีคิดที่สวนทางกับการขยายอำนาจเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสังเกตดูนะฮะก็คือว่าปกติเนี่ยเวลาเขาส่งคนนั้นไปกินเมืองนั้นกินเมืองนี้กินเมืองเนี่ยก็คือไปปกครองนะครับแล้วก็วิธีผูกมิตรเนี่ยวิธีที่ทำกันเป็นจารีตเลยเนี่ยนะฮะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเลยก็คือแต่งงานกันนะครับก็คือเจ้าเมืองนี้ส่งลูกสาวมาเป็นพระสนม
นะครับมันก็เลยเป็นต้นเหตุต้นสายปลายเหตุก็คือว่าเมื่อมีผู้หญิงแล้วก็กษัตริย์ที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็จะมีพระชายามีพระสนมมีอะไรเยอะแยะมากมายพอเกิดขึ้นมากมายแล้วเนี่ยมันก็จะมีระดับนะฮะก็คืออย่างถ้าพระสนมไม่มีลูกก็จะเป็นพระสนมต่อไปนะครับแต่ถ้ามีลูกก็จะถูกยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ที่ว่ามีลูกในชั้นไหนนะครับถ้ายิ่งเป็นลูกชายนะครับนั่นก็คือพระโอรสของกษัตริย์นะครับแล้วทีนี้คุณทินต้องลองนึกอย่างนี้นะแล้วทีนี้พระสนมต่างๆเนี่ยต่างแย่งชิงกันมีลูกแต่การจะมีลูกได้เนี่ยต้องทำยังไงก็ต้องเป็นนอนกับพระมหากษัตริย์ใช่ไหมฮะมันก็เริ่มต้นจากการแย่งชิงตรงนี้แหละว่าใครจะได้รับใช้ใกล้ชิดที่สุดนั่นแหละฮะคือวิธีที่เรียกว่ามันมีมารยาเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายนะครับแล้วทีนี้ยิ่งถ้ามีลูกชายหลายพระองค์แล้วเป็นที่โปรดปรานของกษัตริย์คนนั้นก็จะได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับวิถีของแม่หยวหรือแม่อยู่หัวก็เช่นเดียวกันในประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่มีการบันทึกที่ชัดเจนนะว่าแม่หยวศรีสุดาจันทร์เนี่ยคือบางคนก็บอกว่ามาจากวงสุโขทัยบางทีก็บอกว่าวงสุพรรณนะมีสองวงแต่ทั้งหลายทั้งปวงมันก็เป็นก็เพราะว่าเริ่มต้นตั้งแต่มีอยุธยานะครับพระเจ้าอู่ทองกษัตริย์ที่อยู่ในวงอู่ทองมีแค่3 พระองค์เห็นไหมฮะสั้นที่สุดแล้วก็คนที่มายึดครองอำนาจต่อจากพระเจ้าอู่ทองเนี่ยก็คือเชื้อพระวงศ์องค์ใหม่นะฮะคุณหลวงพระงวดเห็นไหมครับก็มาเป็นสุพรรณภูมิแล้วก็สู้กันมานะฮะแต่อย่าลืมนะฮะว่าคนที่จะเป็นใหญ่ได้เนี่ยต้องเป็นนักรบแล้วไม่ใช่นักรบธรรมดานะฮะต้องมีการศึกและมียุทธวิธีในการรบด้วยยุคของแม่หยวนเนี่ยมันก็มีตัวแทรกมีอะไรเข้ามาอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นขุนวรวงศาธิราชอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งก็มาจากสายปุโรหิตอะไรพวกนี้ด้วยซ้ำไปก็มามีเรื่องบันทึกว่าเอาเป็นชู้กับแม่หยวอะไรสารพัดนะฮะแล้วก็ในประวัติศาสตร์ของอยุธยาเนี่ยถ้าเราเห็นนะฮะ417 ปีของอยุธยาเนี่ยมี33+1 กษัตริย์33+1ฮะจริงๆคือ33 กษัตริย์แต่มี34 รัชกาลมีหนึ่งในนั้นที่เขาไม่ยอมรับว่าเป็นกษัตริย์ก็คือชู้ของแม่หยวนั่นแหละนะฮะนั่นแหละคือเรื่องของเรื่องก็คือว่าการแย่งชิงมันเกิดขึ้นภายในใช่แต่อย่าลืมว่าถ้าตรงไหนมันยิ่งใหญ่คุณทิมนะฮะพอมันยิ่งใหญ่เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยถ้าอาณาจักรหนึ่งคู่กันมาแล้วเขามองมาว่าถ้าปล่อยให้ใหญ่ไปเนี่ยอันตรายจะมาถึงตัวเองเพราะฉะนั้นวิธีคิดก็คือว่าปล่อยเสียไม่ได้เราต้องหาทางที่จะครอบครองหรือไม่งั้นก็ให้เขาเป็นประเทศราชของเราเสียคือวิธีก็คือว่ามันค่อยๆขยับแล้วก็ค่อยๆสร้างมิตรนะครับแล้วก็แต่ละเมืองแต่ละอะไรเนี่ยก็จะมีเจ้าเมืองแล้วทีนี้เจ้าเมืองพวกนี้ก็จะเป็นตัวแปรสรุปแล้วกับคำถามที่ผมถามก็คือว่ามันมักจะเริ่มจากศึกในก่อนภายในก่อนจนนำมาสู่ข้างนอกร่วมสนับข้างนอกอาจารย์ดุลยภาคมีอะไรจะเสริมในประเด็นนี้ไหมศึกในศึกนอกที่นำมาสู่การพังทลายของอยุธยาผมอยากจะเสนออย่างนี้แล้วกันนะครับผมอยากจะเสนอดูพลวัตการเมืองแบบราชวงศ์ของอยุธยาก่อนแล้วก็ไปดูรัฐในพม่าเป็นคู่เทียบกันเราจะเห็นความแตกต่างบางอย่างนะครับแล้วผมตั้งต้นจากสมเด็จพระชัยราชาแล้วกันนะครับกษัตริย์องค์ที่13จาก33ถึง44พระ33ถึง34พระองค์นะครับของกษัตริย์อยุธยาก็จะพบว่าก่อนหน้าพระชัยราชานะครับกษัตริย์2ถึง3พระองค์เนี่ยนะครับถ้าตั้งต้นจากพระรามาธิบดีที่2ในราชวงศ์สุวรรณภูมินะครับก็ปรากฏว่าทายาทของพระองค์ที่ครองราชย์เนี่ยคือพระบรมราชาหน่อพุทธางกูลนะครับท่านก็ไปสถาปนาอำแดงอุ่นนะครับก็เป็นเครือข่ายของขุนนางเนี่ยนะครับขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งของอัครมเหสีก็ทำให้ขุนนางบางกลุ่มเนี่ยก็ไม่พอใจนะครับมิหนำซ้ำเนี่ยนะครับก็ให้พ่ออยู่หัวรัฐาธิราชกุมารนะครับซึ่งเป็นยุวกษัตริย์เป็นเด็กใช่ไหมครับขึ้นมาสืบสิทธิ์ต่อนะครับซึ่งตรงนี้ทำให้พระชัยราชาไม่พอพระทัย
นะครับเนื่องจากว่าไปปล่อยให้รัฐอยุธยาเนี่ยนะครับมีกษัตริย์ในช่วงที่รัฐพม่านั้นเนี่ยท่านก็ได้สืบเสาะข้อมูลมาว่าเริ่มมีความกล้าแข็งทางการทหารนะครับเริ่มมีการรวบรวมบ้านเมืองต่างๆ ก็ทำให้พระชัยราชาเสด็จเอากำลังจากพิษณุโลกนะครับลงมาชิงราชสมบัติ แต่มันก็ทำให้เกิดการเสียผู้คน ครับ เสียกำลังพลผมว่าเนี่ยเป็นหน่อพื้นฐานที่ทำให้เกิดการล้างบางขุมอำนาจกันนะครับแล้วก็ทำให้พลังของรัฐอยุธยาเนี่ยมีความอ่อนแออยู่บ้าง แต่ว่าพระชัยราชาท่านเป็นกษัตริย์นักรบนะครับถึงแม้ว่าจะสูญเสียฐานกำลังพลอะไรไปบ้างเนี่ยนะครับแต่ว่าท่านก็มีความมุมานะในการจะขยายพระราชอาณาเขตแข่งกับทางด้านพม่าใช่ไหมครับแต่ว่าพระชัยราชานั้นเนี่ยก็มีแม่หยวศรีสุดาจันทร์ขึ้นมา แล้วก็ได้วางยาพิษพระชัยราชา ทีนี้ราชโอรสของท่านเนี่ยนะครับก็คือพระยอดฟ้าก็อยู่ได้แป๊บหนึ่งเองนะครับก็ไม่รู้ว่าทั้งท้าวศรีสุดาจันทร์กับชู้ของท่านก็คือขุนวรวงศาธิราชเนี่ยนะครับขจัดยุวกษัตริย์พระองค์นี้หรือไม่นะครับก็ทำให้มีการล้างบางประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่า breaking point ก็คือว่ามันทำให้ขุนพิเรนทรเทพนะครับซึ่งก็จงรักภักดีกับพระชัยราชาแล้วรับไม่ได้กับชายชู้หญิงโฉดสองคนนี้นะครับก็สะสมกำลังแล้วเข้ามาจัดการนะครับเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจนะครับถึงแม้ว่าขุนพิเรนทรเทพเนี่ยจะถวายราชบัลลังก์ให้กับพระเทียนราชาแต่ว่าพระมหาจักรพรรดิก็ทรงตั้งขุนพิเรนทรเทพเนี่ยเป็นเจ้าของพิษณุโลกใช่ไหมครับขึ้นมาคุมหัวเมืองฝ่ายเหนือตรงเนี้ยนะครับมันก็ทำให้ว่ามันเป็นช่วงที่แบบมันมีการล้างบางกันเยอะมีการสูญเสียไพร่พลอยุธยาลี้พลต่างๆก็เป็นปัจจัยภายในหนึ่งที่นำมาสู่ความอ่อนแอทีนี้ตัดภาพไปที่พม่าพม่าเนี่ยนะครับกำลังอยู่ในช่วงเรืองอำนาจศูนย์อำนาจหลักๆคือผู้กามใช่ไหมครับพอผู้กามล่มสลายปั๊บเนี่ยคนพม่าก็ลี้ภัยลงมาอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำสโตงแล้วก็ตั้งเมืองตองอูเกตุมวดีขึ้นมาเป็นศูนย์อำนาจมีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่คือพระเจ้ามิงจินโยใช่ไหมครับแล้วต่อมาก็คือพระเจ้าตะเบงชเวตี้ทีนี้พระเจ้าตะเบงชเวตี้ทรงขยายพระราชอำนาจนะครับและการขยายพระราชอำนาจของพระองค์เนี่ยเป็นช่วงที่อยุธยาเริ่มมีความปั่นป่วนภายในความสำเร็จสูงสุดอย่างหนึ่งของพระเจ้าตะเบงชเวตี้คือการย้ายศูนย์อำนาจจากตองอูลุ่มแม่น้ำสโตงลงมาที่หงสาวดีแล้วพอลงมาที่หงสาวดีปั๊บเนี่ยมันทำให้การมองเขตอิทธิพลของกษัตริย์พม่าที่อยู่ในพื้นที่ตอนไหนเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นการมองหัวเมืองชายทะเลด้วยส่วนหนึ่งนะครับและหนึ่งในหัวเมืองที่พอมาตั้งอำนาจอยู่ที่หงสาวดีแล้วเนี่ยหงสาวดีควรจะต้องควบคุมมันก็คือเมืองท่าที่สำคัญอย่างเช่นมฤทวายตะนาวศรีนะครับซึ่งพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาก็ประกาศว่าเมืองเหล่านี้อยู่ในขอบขันธสีมาด้วยเหมือนกันนะครับทำให้เกิดการแข่งขันกันในการชิงเมืองท่าแบบที่พี่เคิร์ตบอกไปเมื่อสักครู่ทีนี้แหละครับในเมื่อปัจจัยภายในของอยุธยามีความอ่อนแอแต่ว่าทางพม่าเองเริ่มจะเข้มแข็งขึ้นนะครับก็มีการเปิดศึกนะครับโจมตีอยุธยาทีนี้การเปิดศึกสมัยพระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์แอตแทกนะครับคือเซอร์ไพรส์แท็กฟังดูเหมือนโดนัลด์ทรัมป์เซอร์ไพรส์แท็กไปที่อิหร่านเลยนะฮะถูกต้องเลยครับขอลิงก์นิดนึงแล้วกันนะเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างนั้นเลยเซอร์ไพรส์เลยถูกต้องเลยครับคือเป็นการจู่โจมอยุธยาแบบไม่ให้ตั้งตัวเลยด้วยการประชุมพลที่มอตตมะแล้วก็เลือกเดินทัพผ่านด่านพระเจดีย์3 องค์เข้ามาที่เมืองกาญจนบุรีแล้วถึงหน้ากำแพงเมืองกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับก็ทรงพยายามล้อมกรุงอยู่นะครับแต่เนื่องจากว่ายุทธศาสตร์ของอยุธยาถึงแม้จะอ่อนแอภายในแต่ว่ามันมียุทธศาสตร์ชิ้นยอดอันหนึ่งเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์เก็บประตูหรือเก็บกำลังลับไว้ที่หัวเมืองฝ่ายเหนือนั่นหมายถึงว่าขณะที่ทัพพม่านะครับยกมาล้อมพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาอยู่ที่อยุธยาใช่ไหมครับพระมหาจักรพรรดิเนี่ยพระมหาธรรมราชาที่ครองพิษณุโลกเนี่ยก็เอากำลังหัวเมืองฝ่ายเหนือเนี่ยยกลงมาตีกระหนาบก็ทำให้ขับไล่ทัพพม่าได้แต่ว่าพอเราไปตามติดทัพพม่าเนี่ยเราเสียท่าเราถูกจับเป็นเฉลยนะครับขุนน้าขุนนางเชื้อพระวงศ์บางท่านถูกจับไปก็ทำให้อำนาจต่อรองเรากับพระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยลดน้อยลงแต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยพระเจ้าบูเรงนองเมื่อขึ้นมามีอำนาจต่อจากตะเบงชเวตี้ทรงแก้เกมด้วยการไม่ทำเซอร์ไพรส์แอตแทกเพราะว่าพอทำเซอร์ไพรส์แอตแทกแต่ว่ายังไม่ปราบพิษณุโลกเนี่ยอยุธยาก็จะมีอาวุธลับในการมาตีกระหนาบพระองค์ก็เปลี่ยนนะครับเป็นการยกทัพไปตีหัวเมืองฝ่ายเหนือก่อนจัดการกับพิษณุโลกจัดการพระมหาธรรมราชาเอาพระนเรศวรไปเป็นองค์ประกันใช่ไหมครับแล้วก็พอฐานกำลังตรงนี้มั่นคงปั๊บกูกำลังเข้ามาตีอยุธยา
นะครับอยุธยาก็เสียกรุง 2112 นี่คือเสียกรุงครั้ง ครั้งที่ ที่หนึ่ง 1 ครับผม ที่เราเล่ากันมาคุณผู้ชมครับ นี่คือปฐมบทนะฮะว่ามันเกิดขึ้นอะไรยังไงทำไมเราถึงเสียกรุงครั้งที่หนึ่งถ้าฟังจากอาจารย์ทั้งสองท่านผมพูดสรุปประมาณนี้จริง ๆ มันเริ่มจากข้างในแหละที่อ่อนแอด้วย แต่ในเวลาเดียวกันข้างนอกเขาก็แข็งแกร่งด้วย ใช่ครับ มันเป็นสองอย่างที่มันมาพร้อม ๆ กันที่ทำให้สุดท้ายสุดเสียกรุงไปในครั้งที่หนึ่งคุณผู้ชมครับ แต่มันจะมีคำถามเพิ่มเติมจากนี้ด้วยนะครับ ก็คือพระบิดาของพระนเรศวรสมเด็จพระนเรศวรท่านมีบทบาทอย่างไรในการช่วงเสียกรุงด้วยนะครับ ในช่วงนั้นและไขข้อสงสัยของการสวรรคตของพระองค์ท่าน ว่าสรุปแล้วท่านสวรรคตแบบไหน เพราะว่าในประวัติศาสตร์ท่านประชวรใช่ไหมฮะและสวรรคตแต่เราก็ยังไม่แน่ใจว่าตกลงข้อเท็จจริงคืออะไร อันนี้คือเดี๋ยวจะมาไขกันนะฮะอาจารย์สองท่านมองในประเด็นนี้ยังไง อย่างที่เราบอกนะคุณผู้ชมครับประวัติศาสตร์นี้มันไม่มีดิจิทัลฟุตพริ้นท์นะครับมันคือการเก็บข้อมูลต่างๆ แล้วก็มาวิเคราะห์ต่างๆ เพื่อที่จะให้เห็นว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นในอดีต พักสักครู่ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ Farmhouse Royal Bread สไลซ์หนา เนื้อนุ่ม หอม ที่สุดของ Farmhouse ยกระดับความอร่อยง่ายๆ ได้ทุกวัน Farmhouse Royal Bread Everyday Bread ส่งตรงความสดชื่นถึงบ้านคุณกับมะยงชิดลูกใหญ่ คัดพิเศษจากสวน เนื้อฉ่ำหวานอมเปรี้ยว เปลือกบาง สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ แชมป์เซียนขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขา ชีกกรอบ อร่อย กับโรตีกรอบจิ๋วหอม หวานทานเพลิน แค่ฉีกซองก็พร้อมอร่อยแล้ว หวานกำลังพอดีคำเดียวไม่เคยพอ พิเศษสุดปกติถุงละ 49 บาท วันนี้ 3 ถุงเพียง 100 บาท ต้นตำรับจังหวัดสตูล อร่อยเพลิน แถมได้ช่วยชุมชน มีจำนวน สนับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทย ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ กลับกันต่อนะครับถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมครับอยู่กับอาจารย์ทรงฤทธิ์อาจารย์ดิลภานะครับพูดคุยกันต่อประวัติศาสตร์ไทยนะครับมาถึงช่วงที่ผมมีข้อสงสัยและผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะยังสงสัยถึงกรณีของพระบิดาของสมเด็จพระนเรศวรว่าพระองค์ท่านมีบทบาทอย่างไรในช่วงเราเสียกรุงข้อที่หนึ่งเนาะข้อที่สองคือการสวรรคตของพระองค์ท่าน คือตามประวัติศาสตร์บอกว่าท่านประชวรแต่จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ครับ นะครับอยากจะให้อาจารย์ทั้งสองท่านเล่าอาจารย์ทรงนี้ก่อนนะครับว่าบทบาทของพระองค์ท่านของ จริง พระบิดา ฮะ พระ จ นเรศว ริงๆท่านก็เป็นนักรบ อือฮึ ขุนศึก ครับ ที่เก่งกล้าสามารถคนหนึ่งนะครับก็คือขุนพิเรนทรเทพนะฮะซึ่งต่อมาก็คือไปเป็นเจ้าเมืองพิษณุโลก ครับ หลังจากที่กำจัดนะฮะกำจัดแม่หยว อืม แล้วก็ชูเสร็จปุ๊บนะฮะก็เลยอัญเชิญพระมหาจักรพรรดิหรือพระองค์เทียนราชาเนี่ยนะครับมาเป็นกษัตริย์ ครั ข บ องอยุธยา ครับ แล้วก็กษัตริย์ของอยุธยาก็คือพระมหาจักรพรรดิเนี่ยนะฮะก็เลยแต่งตั้งให้ท่านเนี่ยไปเป็นเจ้าเมืองพิษณุโลก แล้วก็พระราชทานพระราชธิดาให้เป็นพระมเหสีซึ่งต่อมาก็คือพระมารดาของพระนเรศวรพระสุพรรณกัลยา ครับ และพระเอกาทศรสนะฮะแต่จริง ๆ มันมีเกร็ดอยู่นิดนึง ยังไงฮะ จริงๆก็คือขุนพิเรนทรเทพเนี่ยท่านมีความหลงไหลในพระสุริโยไทยอยู่ก่อนนะครับมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะเดินเข้ามาเฝ้าในช่วงที่บ้านเมืองวิกฤตเนี่ยนะฮะท่านมาเฝ้าแล้วท่านเห็นพระราชธิดาของพระสุริโยไทยหน้าเหมือนกันเยอะเลย แล้วคิดว่าเป็นพระสุริโยไทยจริงๆก็คือต่อมาก็คือพระวิสุทธิกษัตริย์ ซึ่งหน้าเหมือนพระมารดามาก ต่อมาก็คือพระชายาของพระองค์นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ท่านได้รับแต่งตั้งก็คือไปเป็นเจ้าเมือง ฮะ ที่พิษณุโลก ฮะ นะครับก็เลยทำให้ทั้งพิษณุโลกและอยุธยาเนี่ยมีความแข็งแกร่ง ครับ ขึ้น
มาในระยะหนึ่ง ครับ นะครับแต่อย่างที่อาจารย์ดุลยภาคพูดนั่นแหละก็คือว่าการยุทธนะฮะการยุทธมันต้องมีการข่าว ถูกต้องฮะการข่าวยุคนี้ก็ต้องการข่าวเหมื ใช่ อนกัน การยุทธมันต้องมีการข่าว ครับ นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเซอร์ไพรส์แอตแทกเนี่ยก็คือมันไม่เป็นผล แต่ว่ามันก็ทำให้อย่างเชิงได้นะครับอย่างเชิงได้ก็จริงๆ ตรงเซอร์ไพรส์แอตแทกเนี่ยก็ทำให้เขาเห็นว่าทางเหนือเป็นยังไงต้องทำยังไงก่อนเห็นไหมฮะก็เลยเป็นที่มาของการบุกตะลุยไปที่พิษณุโลกก่อนแต่คนบุกตะลุยไปพิษณุโลกไม่ใช่องค์เดิมแล้วนะ แต่เป็นบาเยงนองนะบาเยงนองเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นดองกันเนาะเป็นดองกันอย่างนี้ก็คือตะเบงเชเวตี้เนี่ยแต่งงานกับพี่สาวของบุเรงนอง โอเค บุเรงนอง พี่สาวเป็น แต่งงานกับน้องสาวของตะเบงเชเวตี้ เอ้า โอเค ไขว้กัน ไขว้ ไขว้กันไขว้กัน เขาก็เลยบายังนองก็เลยแปลว่าผู้ที่เป็นราชบุตรอะไรนะเป็นน้องเขยของกษัตริย์บายังนองแปลว่าน้องเขยของกษัตริย์นะไม่ใช่ชื่อของท่านนะเป็นตำแหน่งก็คือมันมีความหมายว่าเป็นน้องเขยของพระมหากษัตริย์ก็คือน้องเขยของตะเบงเชเวตี้และตะเบงเชเวตี้ก็เป็นพี่เขย ไขว้กันอยู่นะครับคือจริงๆเขาไม่ได้มีเชื้อมาด้วยกันนะครับแต่ทีนี้พอบายังนองเนี่ยเป็นนักรบที่เก่งกล้าสามารถจนเราเรียกผู้ชนะ10 ทิศนั่นแหละ ครับ นะครับแทนที่จะมาตีอยุธยาใหม่ตีพิษณุโลกก่อน นั่น แล้วก็ก่อนจะตีเนี่ยส่งคนมาเจรจานะฮะส่งมาเจรจาก็จนกระทั่งว่าหลีกเลี่ยงไม่สู้กัน ก็เลยเป็นที่มาของการเป็นมิตรนะฮะพิษณุโลกเป็นมิตรกับหงสาวดีก่อน ก็เลยเป็นที่มาขององค์ประกัน ก็ยังมีการสับสนอยู่ในบันทึกว่าองค์ประกันเนี่ยคือไปทั้งคู่ไหม เพราะตอนแรกบอกว่าแค่ไปพระองค์เดียวก่อนใช่ไหม ใช่ แล้ว ใช่ ค่อยล้วค่อย แต่บางบันทึกเขาบอกว่าไปทั้งคู่ แต่ผมเชื่อว่าไปทีละองค์นะฮะสุพรรณกัญญาเนี่ยพระองค์ไปเมื่ออายุ 17นะครับก็คือเมื่ออยุธยาแตกแล้ว เห็นไหมครับ2107 ทอดเวลามาถึง 2112เนี่ยมันคือ 5 ปี กว่าที่จะมาทะลุทะลวงแล้วก็ยึดอยุธยาได้นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่พระสุธรรมราชาพระธรรมราชาก็คือพระบิดาของพระนเรศเนี่ยนะฮะก็เลยได้รับการสถาปนาเป็นพระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยา แต่อยู่ในฐานะประเทศสลาดนะฮะ ผมถามงี้ได้ไหมฮะถ้าเท่ากับว่าณตอนนั้นถ้าเกิด เพราะว่าจะมาตีพิษณุโลกก่อนถูกต้องไหมฮะแล้วมีการส่งคนมาเพื่อที่จะเจรจาแล้วกลายเป็นเพื่อน แต่จริงๆไม่ได้ตีเลยเจรจาแต่ทีนี้ทำไมพระองค์ยอมล่ะก็คือได้ประเมินแล้วประเมินแล้วว่าถ้าสู้ไปเนี่ยก็คือไม่มีสิทธิชนะ อ๋อโอเค เพราะว่าตองอูใหญ่มากตอนนั้น นะครับถึงเป็นที่มาของผู้ชนะ10 ทิศ โอเค ก็เลยบอกว่าเอาเพื่อหลีกเลี่ยง อ่าฮะ การที่จะล้มตายกันเยอะแยะมากมายเนี่ย อ่าฮะ ก็เอาเป็นว่ารอวันดีกว่าไหม อ๋อ แต่บายังนองก็ยังไม่เชื่อก็เลยต้องขอองค์ดำในวัย9 ขวบไปเป็นองค์ประกัน อ่ะมาถึงตรงนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนที่ไปพูดถึงท่านองค์ดำไปเป็นตัวประกันนะครับอาจารย์ดุลยภาคจะเสริมตรงนี้หน่อยไหมฮะในประเด็น ครับ ประเด็นคุณพ่อ หรือพระบิดาที่มีบทบาทในช่วงนี้ก่อนเสียกรุงมีคือถือว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งของการเสียกรุงครั้งที่ 1หรอไม่ใช่ คือผมว่าถ้าเราเอาแนวมองในปัจจุบันเรื่องของรัฐชาติเรื่องของชาตินิยม พระมหาธรรมราชาก็คือผู้ขายชาติ นะครับเพราะว่าไปสวามิภักดิ์กับพม่านะครับ โอเค แล้วก็มา โอเค ต่อตีกับคนไทยด้วยกันทำให้อยุธยาแตก แต่ว่าถ้าเราใช้อีกมุมหนึ่งนะครับก็คือมองโครงสร้างอำนาจของการเมืองโบราณ ก็อาจจะเป็นที่เข้าใจได้นะครับพระองค์ก็มีการตัดสินใจที่มีเหตุมีผล ผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่า การเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยเฉพาะในรัฐที่รับอิทธิพลจากพุทธพราหมณ์ฮินดูนะครับเขาจะมีคอนเซปต์ที่เรียกว่าเป็นการเมืองแบบมณฑลมณฑลก็คือเป็นหน่วยบ้านเมืองที่เป็นชั้นๆเป็นวงเป็นวงกลมนะครับไม่มีเส้นเขตแดนที่แน่นอน
อำนาจของจักรวรรดิหรืออาณาจักรหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ที่พลังอำนาจของเจ้าเหนือหัวที่อยู่ในวงราชธานี แล้วก็แผ่อำนาจออกไปนะครับในเมืองที่อยู่รอบนอกมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับอำนาจมันก็มีการหดตัวยืดขยายขึ้นอยู่กับทักษะการปกครองบารมี แล้วก็ยุทธศาสตร์ของผู้ปกครองที่แกนกลางในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาก็ปรากฏว่าในช่วงนั้นเนี่ยนะครับอยุธยาเนี่ยเป็นแกนของวงราชธานีของรัฐอยุธยาแล้วก็มีเมืองต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็นเมืองขึ้นเป็นชั้นๆลดหลั่นกันไปพิษณุโลกเองเนี่ยซึ่งเป็นส่วนต่อขยายของฐานอำนาจของสุขโขทัยจึงมีกลุ่มเชื้อสายพระราชวงศ์พระล่วงอยู่ตรงนั้นนะครับพิษณุโลกก็ดีสวรรคโลกก็ดีพิชัยก็ดีเมืองในลุ่มน้ำยมลุ่มน้ำน่านนะครับตรงเนี้ยนะครับอยุธยาเขาเรียกว่าเป็นหัวเมืองฝ่ายเหนือแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยหน่วยการเมืองเหล่านี้ไม่ได้ถูกผนวกเป็นเนื้อเดียวกันกับรัฐอยุธยาที่มีเซ็นเตอร์อยู่ที่อยุธยานะครับเพราะว่ารากรัฐของพิษณุโลกเนี่ยมันแตกออกมาจากอาณาจักรสุโขทัยเดิมใช่ไหมครับพระมหาธรรมราชาอยู่ในจุดตรงนี้ดังนั้นเนี่ยในลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยพิษณุโลกจึงเหมือนกับเป็นอีกเซ็นเตอร์หนึ่งแต่ว่าจะไม่ใหญ่เท่ากับอยุธยาแต่ก็จะมีออโตโนมีในการจะฝักฝ่ายเจ้าเหนือหัวอื่นๆเป็นรัฐ2ฝ่ายฟ้า3ฝ่ายฟ้านะครับเช่นบางทีพระมหาธรรมราชาทรงเกรงว่าพ่ออยู่หัวชัยเฉฐาธิราชจากล้านช้างก็จะยกกำลังเข้ามาตีพิษณุโลกพระองค์ก็ไปขอกำลังจากพระเจ้าบูเรงนองจากหงสาวดีเอามาไล่กองทัพลาวอย่างนี้เป็นต้นนะและท่านก็รู้นะครับว่ากองทัพลาวของพระเจ้าชัยเฉฐาธิราชเริ่มมีความสัมพันธ์กับกษัตริย์อยุธยาอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยพระมหาธรรมราชาก็มองว่าอย่างที่พี่ทรงฤทธิ์บอกว่าในเมื่อรัฐพม่ามันขยายตัวมณฑลปริมณฑลแห่งอำนาจของกษัตริย์พม่าเนี่ยมันโบกสะบัดมีเมืองขึ้นมากมายกำลังพลก็เยอะทีนี้พอแผ่เข้ามาที่พิษณุโลกพระมหาธรรมราชาไม่มีทางอื่นเพราะว่าท่านต้องตัดสินพระทัยแบบนั้นท่านบอกแล้วนะครับว่าขอกำลังจากกรุงศรีอยุธยาเนี่ยขึ้นมาช่วยแต่ปรากฏว่าพระมหาธรรมราชาเนี่ยนะครับได้จัดแต่งค่ายครูประตูหอรบตั้งรับอยู่ที่อยุธยาไม่แบ่งกำลังขึ้นมาช่วยพิษณุโลกเลยใช่ไหมครับทั้งที่พระมหาธรรมราชาก็คือเป็นลูกเขยนะครับของพระมหาจักรพรรดิอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นก็ทำให้พระองค์เนี่ยพระมหาราชาตัดสินใจเข้าข้างบูเรงนองคุณผู้ชมมาถึงตรงนี้คราวนี้จะมีประเด็นเรื่องขององค์ดำที่เป็นตัวประกันตกลงเป็นตัวประกันจริงหรือเปล่าเพราะว่าตามประวัติศาสตร์คือเข้าใจว่ามีการเลี้ยงดูปูเสือใช่ไหมครับเลี้ยงดูอย่างดีจนกลายเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ท่านบูเรงนองก็โปรดหรือเปล่าถูกต้องไหมครับแล้วตกลงทำไมถึงต้องดูแลขนาดนี้ดีขนาดนี้โปรดขนาดนี้ทั้งที่ท่านในฐานะแล้วก็คือเฉลยศึกใช่ชักสักครู่ช่วงหน้าฉลองครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผม ถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอนน้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจน้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อยแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่งพี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นาและลำดับต่อไปสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิดกลับมาต่อครับรายการชมไม่เทียงนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับอาจารย์ดิเลภาและอาจารย์ทรงฤทธิ์นะฮะพูดคุยกันต่อนะครับแน่นอนคำถามที่ยังค้างอยู่นะที่ยังไม่ได้คำตอบก็คือกรณีของพระบิดาของพระนเรศนะครับก็คือท่านพระมหาธรรมราชาท่านทรงประชวรและสวรรคต
ใช่หรือไม่นี่คือคำถามที่อยากจะหาคำตอบนะคุณผู้ชม แต่ก่อนที่จะไปเล่าถึงตรงนี้จะต้องไปถึงประเด็นขององค์ประกันก่อน ครับ นะครับก็คือองค์ประกันก็คือพระองค์ดำนะเป็นเอาง่ายพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆคือท่านก็กลายถูกส่งไปอยู่กับบุเรงนองเพื่อเป็นตัวประกันนะว่างั้นเถอะ ครับ ถูกต้องไหมครับ แต่คำถามก็เกิดขึ้นนะอาจารย์ทั้งสองท่านว่าถ้าเป็นเฉลยศึกหรือเป็นตัวประกันจริงๆอ่ะการเลี้ยงดูปูเสือหรือการผมไม่แน่ใจว่าท่านบุเรงนองเนี่ยท่านโปรดพระนเรศวรหรือเปล่านะครับแต่ดูเหมือนว่าจะใช่หรือเปล่า เพราะมีการเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีมีการฝึกนู่นฝึกนี่จนกลายเป็นบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญเก่งกาจนะฮะ มันมีสองระดับคุณทิน ฮะ นะฮะก็คืออย่างองค์ดำเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าทรงพระเยาว์อยู่ ครับ ฮะแล้วก็ในวิธีคิดของบาเยงนองเนี่ยคือเป็นคนที่สามารถที่จะหล่อหลอมคน เพื่อให้มารับใช้ตัวเองได้ เหมือนมีวาทศิลป์ในการมาเป็นพันธมิตรกับพิษณุโลก แล้วก็ลุกคืบมาจนยึดอยุธยาได้เห็นไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในสิ่งที่เมื่อมีองค์ประกันไปเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยสิ่งที่พระองค์ได้รับการตอบสนองก็คือความจงรักภักดีของพิษณุโลกนะครับแล้วมันก็เลยเป็นที่มาของ 2112 ที่ตีอยุธยาได้ แล้วก็ประกาศให้อยุธยาเป็นประเทศสลาดแล้วก็ในความเชื่อมั่นนั้นเนี่ยก็เลยราชาภิเษกนะฮะก็คือพระมหาธรรมราชาเนี่ยขึ้นมาเป็นกษัตริย์ ซึ่งก็คือพระบิดาขององค์ดำนะครับก็เป็นกษัตริย์ต่อจากนั้นก็คือแต่ในฐานะประเทศสลาดนะครับแล้วทีนี้ด้วยความจงรักภักดีแล้วก็ไม่แสดงออกถึงความกระด้างกระเดื่องอันใด เพราะฉะนั้นการดูแลพระโอรสของพระองค์เนี่ยก็ต้องตอบสนองอย่างดียิ่ง แล้วที่สำคัญก็คือว่าในความฉลาดของบุเรงนองเนี่ยหลังจากที่ตีอยุธยาครั้งที่หนึ่งสำเร็จแล้วเนี่ยยังมีพระมเหสีกลับไปด้วยพระองค์หนึ่ง ซึ่งก็คือพี่สาวนะครับ พระสุพรรณ พระสุพรรณกัลยาในตอนนั้นพระชันษาของพระองค์ก็ 17นะฮะพระนเรศก็14ไหมประมาณนั้นนะ14 ครับ นะฮะก็พระสุพรรณกัลยาไปอยู่นะครับพอไปอยู่เนี่ยตั้งแต่2112เนี่ยนะฮะก็ไปอยู่ที่หงสาวดีสร้างพระตำหนักเป็นทรงไทยให้หมดเลยนะครับแล้วก็คนที่มาปฏิบัติอะไรทั้งหลายแหละล้วนแล้วแต่ไปจากอยุธยานี่คือความฉลาดของบุเรงนองคือดูแลคนนะฮะแล้วอย่าลืมนะยิ่งถ้ามีโอรสธิดาแล้วก็เนี่ยสืบเชื้อสายของบุเรงนองด้วยเนี่ยมันก็คือในสมัยก่อนผมถึงบอกตั้งแต่ต้นไงว่าการที่เขาจะดองกันเนี่ยมันก็คือส่งคนนั้นไปให้คนนี้แล้วก็แต่งงานกับคนนี้ หรือไม่งั้นถ้ามีพระโอรสก็ให้ไปกินเมืองตรงนั้นไปสมรสกับพระธิดาของเมืองนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้น ก็การเป็นเครือญาติ เป็นเครือญาติครับนี่ก็คือการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ ว่าอย่างน้อยที่สุดมันก็คือสายเลือดเดียวกัน มันก็คือญาติ ถึงแม้ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ที่แตกต่าง แต่ก็คือสายเลือดเดียวกันนะฮะ นี่คือความชาญฉลาดของพระบุเรงนองในยุคนั้นใช่ไหม ใช่ ต้องใช้คำนี้ใช่ไหม ใช่ ว่า เป็นความชาญฉลาดก็คือ คือ บุเรงนองเนี่ยมีพระสนมเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ว่าโดยการยุทธแล้วก็เป็นการทูตด้วยในเวลาเดียวกันเนี่ยต้องการสร้างความไว้วางใจ แล้วก็ต้องการสร้างความสวามิภักดิ์และจงรักภักดี ก็เลยต้องดูแลทุกคนที่อยู่ภายใต้ตัวเองเนี่ยเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมพระองค์ถึงในสายพระเนตรของพระองค์เนี่ยถึงมององค์ดำเนี่ยด้วยความเขาเรียกอะไรล่ะมีความเมตตาสูงมาก แต่ในขณะเดียวกันสาเหตุที่บาเยงนองนิยมชมชอบในองค์ดำเพราะเก่ง อาจารย์ดุลยภาคเก่งจริง ถูกต้องไหมฮะพระองค์ท่านต้องเก่งจริง เก่ง เลี้ยงดู ครับ ปูสื่อเก่ง แล้วก็ทฤษฎีที่อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดก็คือในเรื่องของการกระจายต้องใช้คำนี้กระจายอำนาจโดยการเอาทุกคนมาเป็นเครือญาติของตัวเอง นี่คือเป็นวิธีการที่ชาญฉลาดมากๆในการเพราะสุดท้ายคือญาติกันนะใช่ไหม ครับ ใช่ไหมมักจะเป็นอย่างนั้น ก็คือก็เป็นกลวิธีที่น่าสนใจนะครับคือผมอยากจะบอกว่ารัฐพม่าเนี่ยนะครับเป็นถึงขั้นแบบรัฐจักรวรรดิเลย
นะครับก็คือรวมดินแดนหลายกลุ่มชาติพันธุ์นะครับรวมอาณาจักรเล็กๆย่อยๆนครรัฐเล็กๆย่อยๆที่หลากหลายประกอบสร้างขึ้นมา เป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่แล้วเติบโตอย่างรวดเร็วนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์พม่านะครับอย่างเช่นวิกเตอร์ลิมเบอร์แมนหรือว่าอาจารย์สุเนศชุตินทรานนท์เนี่ยบอกว่าการเติบโตของรัฐพม่าราชวงศ์ตองอูหงสาวดีมันเหมือนกับการเป่าลูกโป่งการเป่าลูกโป่งก็คือว่าเฮ้ยพอมันเป่าลมมันเข้าไปเนี่ยนะครับมันพองแบบรวดเร็วเลยแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นการโตโดยการนำของผู้ชนะ10 ทิศจะเด็ดบูเรงนองกยอดินนรธานะครับก็คือเป็นกษัตริย์ที่รบเก่งนะครับมีบุคลิกภาพที่ดีเยี่ยมมีความชาญฉลาดมีคาลิสมามีบารมีที่ดึงดูดให้เจ้าประเทศราชหัวเมืองน้อยใหญ่เข้ามาซีโรลาบนะครับฉะนั้นเนี่ยรัฐหงสาวดีนะครับพม่าที่มีแกนกลางอยู่หงสาวดีช่วงนั้นเนี่ยมันเลยโตแบบรวดเร็วนะครับด้วยอำนาจบารมีความเก่งของบูเรงนองและเพื่อเป็นการประกันไม่ให้เกิดการแข็งเมืองก็มีวิธีการนะครับดึงรัชทายาทของเจ้าประเทศราชเนี่ยเข้ามารวมกันไว้ที่ราชสำนักหงสาวดีแต่ราชสำนักหงสาวดีก็ต้องเป็นสุดยอดของ Academy ด้วยนะครับ นั่นก็คือว่าจะต้องถ่ายทอดศิลปะวิทยาการกระบี่กระบองนะครับการใช้อาวุธการวางยุทธศาสตร์ยุทธวิธีหรือศิลปศาสตร์หลักการปกครองนะครับแขนงต่างๆเนี่ยเจ้าชายในหัวเมืองต่างๆก็ต้องมาได้ร่ำเรียนกันนะครับคือเป็นเครื่องประกันไม่ให้มีการแข่งข้อแต่ขนาดเดียวกันก็ต้องตอบแทนด้วยการที่หงสาวดีมี civilization ในระดับสูงในยุคนั้นนะครับก็จะต้องถ่ายทอดวิชาความรู้นะครับ Academy นะครับในสำนักของตัวเองเนี่ยไปให้กับบุตรของลูกหลานของเจ้าประเทศราชฉะนั้นพระนเรศวรก็อยู่ในแคตตากรีนี้นะครับพระนเรศวรก็ได้ไปเรียนยุทธศาสตร์ยุทธวิธีการทำสงครามของกองทัพพม่าการจัดกระบวนทัพการวางแนวพิชัยสงครามว่าทำยังไงพระองค์เรียนหมดพระองค์เรียนภาษาพม่านะครับแต่ว่าอำนาจของพระองค์ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็มาจากการที่พ่อบิดาของพระองค์คือพระมหาธรรมราชามีสถานะที่พิเศษบางอย่างนั่นก็คือว่าพระองค์เนี่ยเป็นเจ้าที่ครองพิษณุโลกในสายตาของบูเรงนองก็คือเป็นเจ้าประเทศราชที่อยู่ใน priority แรกๆหน่อยหมายถึงว่าเขาก็จะมีการจัดชั้นนะครับเจ้าประเทศราชบางทีเป็นหัวเมืองขนาดเล็กเป็นหัวเมืองขนาดกลางขนาดใหญ่พิษณุโลกเนี่ยก็ถือว่าขนาดใหญ่พอสมควรภาษาพม่าเขาเรียกพระมหาธรรมราชาว่าสพวาตองเจนะครับสพวาคือเป็นเจ้าฟ้าเหมือนอย่างไทยใหญ่เนี่ยนครรัฐไทยใหญ่ที่เด่นๆหน่อยก็จะมีกลุ่มเจ้าฟ้าใช่ไหมครับตองเจตองจีก็ประมาณภาษาไทยก็คือ2 แควนะครับ2 แควฉะนั้นเนี่ยพระมหาธรรมราชาก็เป็นเจ้าพิษณุโลกแล้วก็ถูกอวยยศในระดับแบบเจ้าฟ้านะครับแต่พระมหาธรรมราชาอำนาจเนี่ยก็มีมากขึ้นเมื่อครั้งที่บูเรงนองตอนแรกมาตีพิษณุโลกอย่างที่พี่เคิร์ตบอกนะครับพอตอนหลังเนี่ยนะครับก็นะครับใช้กำลังจากพิษณุโลกเนี่ยลงมาตีอยุธยาก็กลายเป็นว่าพระมหาจักรพรรดิก็หลุดจากอำนาจแล้วก็พระมหินนะครับก็หลุดจากอำนาจใช่ไหมครับแล้วพระมหาธรรมราชาเนี่ยแหละได้ขึ้นมาเป็นพ่ออยู่หัวกรุงศรีอยุธยานะครับซึ่งถ้าไม่ได้ฐานกำลังจากพม่าผมไม่คิดว่าพระมหาธรรมราชาจะได้มานั่งเมืองนั่งครองกรุงศรีอยุธยานะครับนั่นแสดงว่าเป็น power politics นะครับเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองอะไรบางอย่างของระบบการเมืองแบบมณฑลที่ว่ามาเนี่ยแหละนะครับโอเค แต่ถ้าตัดภาพกลับมาที่พระองค์ดำคือพระบูเรงนองท่านไม่กลัวเลยเหรอครับว่าเอาต้องใช้คำว่าศัตรูหรือเปล่าว่าเอามาอยู่กับตัวแล้ววันหนึ่งจะไม่โดนหักหลังหรืออะไรอันนี้คือคำถามที่ผมมีแบบชาวบ้านธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับแต่ทางทีวีเวลาของเราหมดลงแล้วเพราะฉะนั้นสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้แหละฮะไปที่ออนไลน์ของเรานะครับไปที่ YouTube นี่นะฮะเทโรดิจิทัลนะ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อแล้วเดี๋ยวจะไปหาคำตอบว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยพระมหาธรรมราชาเนี่ยท่านสวรรคตด้วยเหตุไหนติดตามต่อในออนไลน์นะครับสำหรับทีวีขอบคุณนะครับขอบคุณครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเจอกันในออนไลน์ครับสวัสดีครับ
ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น จะให้โปรยใหม่ปะล่ะ จะต้องตัดต่อไม่ใช่เหรอเนี่ยต้องตัดป่ะ หรือไม่ตัดละโอเคโอเคไปไม่เป็นไรไปต่อเลยครับต่อเลยถ้าจบคือจบแค่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ5 ข้อเนี่ยถูกไหมโอเคเดี๋ยวเข้ามาอีกนิดนึงแล้วก็ทำไมถึงไว้ใจขนาดนี้ แล้วก็สุดท้ายถ้าไม่มีพระสุพรรณกัลยาพอมีลูกด้วยกันมันก็จะทำให้ความแน่นแฟ้นมันมีมากขึ้น อย่าลืมว่าการให้ข้อมูลการให้การศึกษาการให้วิธีคิดมันคือการล้างสมองคน ดีฮะอยากให้พูดประเด็นนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาก็ต้องสร้างความสมานมิภักดิ์แล้วก็ต้องให้เขาแข็งแกร่งด้วย เพื่อที่จะได้ส่งไปปกครองต่อ แล้วสมานมิภักดิ์จงรักภักดีต่อ นั่นคือวิธีคิดเขาไม่ได้มองว่าเป็นศัตรูแต่ว่าอยู่เป็นประเทศสลาดแล้วโอ้สปอนเซอร์เยอะมาก เปลี่ยนไปทุกๆเบรกเลยโอ้หลากหลาย นี่ครับอาจารย์ได้ค โอ รับ เค ครับผม ข้อ 4 นี่คือยังไงนะเจาะลึกเหตุการณ์ตีไก่ระหว่างพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชา คืออะไรเล่นกับใครเล่นกับ ก็ไก่พระนเรศชนะ แต่ทีนี้มันก็ในเชิงของการดูหมิ่นมันมีอยู่แล้ว โอเคได้ครับ นะฮะการเป็นองค์ประกันเพราะว่าเด็กเด็กเจอเด็ก แล้วพ่อก็ให้ท้ายอีกนันทบุเรงให้ท้ายลูก ใช่ โอเคครับมาได้ครับมาเลย ตอนนี้กี่นาทีสัก15ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราต่อ EP 2 เลยป่ะต้อง15+5เหรอไม่จำเป็นก็ได้มากมั้ง15+5ก็ได้มั้งเอาละครับกลับมากันต่อนะฮะในช่วงของออนไลน์ถกไม่เถียงครับพูดคุยกันต่อครับอยู่กับอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินนะครับแล้วก็อาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์นะฮะคุณผู้ชมครับพูดคุยกันต่อกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลย อยากรู้นะฮะสุดท้ายสุดนะฮะคุณผู้ชมครับว่าท่านสมเด็จพระมหาธรรมราชาท่านสวรรคตด้วยเหตุการณ์ใดนะครับทรงพระประชวรหรือเปล่า หรือว่ามันมีเหตุการณ์นอกเหนือจากนั้นนะครับตามประวัติศาสตร์ที่มีถูกบันทึกมานะครับแต่ยังมีประเด็นอีก 2-3 ประเด็นที่จะพูดคุยกันด้วยนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของไก่ชน ครับ ผมว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดแตกหักหรือเปล่า เรื่องของการชนไก่ใช่ไหมพอชนไก่เสร็จปุ๊บแล้วมันมีคำพูดหรือมีวาทกรรมที่อาจจะสร้างความขุ่นเคืองใจให้กับพระนเรศ ฮะ จนสุดท้ายนำมาสู่การแตกหักอีกครั้งหรือเปล่าคุณผู้ชมเอาประเด็นแรกก่อนประเด็นเรื่องของผมสงสัยในประเด็นที่ว่าการที่จะรับเฉลยศึกมาแล้วเลี้ยงดูปูเสือไม่กลัวเหรอครับอันนี้เอาแบบคนธรรมดาเนาะสมมติเราเป็นศัตรูกัน แต่เราเอาลูกเขามาแล้วเราเลี้ยงดูปูเสือลูกเขายังไงมันไม่ใช่เลือดเรา มันเลือดของเขาไม่กลัวว่าวันหนึ่งเขาอาจจะเติบโตขึ้นมาแล้วล้างแค้นแทนครอบครัวเขาอันนี้คือประเด็นที่ผมอยากถามแบบชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งอาจารย์ มันอยู่ที่การศึกษานะฮะถ้าจะพูดภาษาก็คือการล้างสมอง โอ้ย นะฮะก็คือ มีการ brainwash กันแล้วเหรอฮะ ก็คือพระองค์ไปตอน9 ขวบนะ 9 ขวบก็โตแล้วนะฮะ
9 ขวบนี่ยังไม่รู้แล้วทีนี้ถ้าเขาเลี้ยงแล้วก็ดูแลอย่างดี นะฮะแล้วก็รักเหมือนลูกรักเหมือนพระโอรสแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็คอยปกป้องดูแลอย่างดีนะครับแล้วถ่ายทอดทุกวิชาแล้วก็คือคนที่ยิ่งใหญ่คุณทินเขามักจะมองว่าเวลาเขาสร้างคนเขาต้องสร้างคนให้แกร่งและจงรักภักดีกับเขามันมีหลายวิธีมากที่จะพิสูจน์ว่าคนคนนี้ไว้วางใจได้ไหมหน่วยก้านดีไหมเก่งหรือเปล่าฉลาดไหมนะครับอย่างพระนเรศเนี่ยทรงเป็นคนซึ่งพูดจาแบบตรงไปตรงมานะฮะใจคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นนะครับแล้วก็พูดในสิ่งที่ถูกต้องและดีงามนะครับมันก็เลยเป็นที่นิยมชมชอบในองค์บุเรงนองนะครับแล้วทีนี้ถ้าสมมุติคุณชินเป็นบุเรงนองผมกำลังนึกภาพเป็นตาม แล้วถ้ามีเด็กคนหนึ่งซึ่งเราหล่อเลี้ยงเข้ามาตั้งอายุ9 ขวบแล้วเรารักเขาเหมือนลูกเปรียบเสมือนลูกและฉันจะหล่อหลอมเด็กคนนี้ให้เป็นเหมือนลูกแท้ๆของฉันเพื่อสักวันหนึ่งถ้าฉันชราภาพฉันสู้รบไม่ไหวแล้วเขาจะเป็นไม้เป็นมือเป็นอาวุธเป็นอะไรให้ฉันได้นี่คือการหล่อเลี้ยงคนนะครับแล้วอย่าลืมนะฮะว่าบุเรงนองในห่วงเวลานั้นเนี่ยมีความเหนือชั้นมากพ่อของพระนเรศพระบิดาของพระนเรศก็คือกษัตริย์ของประเทศสลาดนะฮะแล้วพี่สาวของพระนเรศก็เป็นพระมเหสีของพระองค์แล้วก็มีพระราชธิดาด้วยกันอีกเห็นไหมฮะนี่คือการเกี่ยวดองกันแล้วนะแล้วการหล่อหลอมแล้วก็ปลูกฝังให้พระนเรศพูดพม่าได้นะเรียนภาษาพม่านะฮะจริงๆตัวพยัญชนะพม่าก็คือตัวมอญนะครับคือพม่าไม่มีตัวหนังสือพอมายึดมอญก็เอาตัวหนังสือมอญนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละฮะก็เลยเป็นที่มาของพระมหาเถรคันฉองที่มาเป็นพระอาจารย์ให้กับพระนเรศเห็นไหมครับก็ฝึกกันไปฝึกกันมาแต่ทีนี้มันมีสิ่งหนึ่งซึ่งบายังนองอาจจะมองไม่ถึงก็เพราะว่าเมื่อพระเถรคันฉองเนี่ยนะฮะพระมหาเถรคันฉองเป็นพระอาจารย์เนี่ยพระองค์เป็นท่านเป็นมอญมอญเนี่ยไม่ถูกกับพม่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนั่นแหละฮะสิ่งหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าบุเรงนองมองไม่เห็นก็คือว่าพระเถรคันฉองเนี่ยคอยป้อนข้อมูลในสิ่งที่ตรงข้ามอยู่ลึกๆหลังจากที่ถูกโทษนะฮะต้องใช้คำว่า brain wash มากลับกลายเป็นว่ามีคนไปป้อนข้อมูลเพื่อที่จะหักล้างในการถูก brain wash มาอีกครั้งใช่ก็เพราะว่าจริงๆมอนก็ไม่ชอบพม่าอยู่แล้วเห็นไหมครับก็คือรอวันที่จะต้องเอาคืนให้ได้เห็นไหมครับพอกษัตริย์องค์ไหนที่แข็งแกร่งนะถ้ากษัตริย์ขึ้นมาแทนอ่อนแอลงมักจะเป็นช่วงจังหวะของเมืองอื่นๆที่จะแข็งเมืองนะครับส่วนพระนเรศเนี่ยคือไม่ต้องสงสัยว่าทำไมไอ้ไก่ชนเนี่ยนะของพระองค์ชนะใช่ไหมอันนี้เป็นไก่ชนใช่ไหมฮะก่อนที่ไปเป็นไก่ชนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทางอาจารย์ลือภาคคิดยังไงกับประเด็นที่ผมถามโอเคผมพอเห็นภาพแล้วถ้าในมุมของที่อาจารย์ทรงฤทธิ์บอกว่าถ้าเป็นคนที่มาเลี้ยงดูปูเสือเราก็จะให้ความรักนั่นคือเราคิดไงให้ความรักกันเต็มที่แต่ถ้าเป็นผมมันก็ต้องมีตะขิดตะขวงใจนิดนึงว่าต่อให้เราจะใช้คำว่า brain wash ก็ได้นะล้างสมองเราให้การศึกษาให้การเลี้ยงดูที่ดีแล้วหวังว่าวันหนึ่งเขาจะเติบโตมาแล้วดูแลเราแต่ถ้าเอาลึกๆเนี่ยมันก็ไว้ใจยากนะจนพระบุเรงนองท่านจะละหลวมหรือว่าท่านไม่ได้คิดถึงประเด็นว่าวันหนึ่งจะโดนหักหลังบ้างเลยเหรอคือผมมองอย่างนี้นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยท่านอาจจะถูกชะตาพระองค์ดำพระนเรศวรนะครับว่ามีฝีไม้ลายมือนะครับลบเก่งศิลปะการต่อสู้เนี่ยไม่เป็นเลิศเป็นเลิศไม่รองใครนะครับแล้วก็ประมือกับมังจีชวาตั้งแต่เด็กๆก็คงเห็นหน่วยก้านนะครับคงเห็นหน่วยก้านว่าพระองค์ดำเนี่ยนะครับเก่งกล้าสามารถแล้วบุเรงนองก็เป็นกษัตริย์ยอดนักรบนะครับมันอาจจะมีเคมีที่ตรงกันอยู่บ้างตอนนั้นกันนะครับอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับพระนเรศวรเนี่ยนะครับเป็นวานเครือของเจ้าประเทศสลาดที่ต่างชนชาติกัน
ช่ไหมครับที่ต่างชนชาติกันเป็นสยามไม่ใช่พม่า ใช่ นะครับยังไงเนี่ยการเมืองในลุ่มน้ำอิระวดีก็จะเน้นชนชาติพม่าที่เป็นใหญ่นะครับในสายตาของพระเจ้าบูเรงนองนะครับก็ไม่ได้มองกรุงศรีอยุธยาไม่ได้มองพิษณุโลกว่าจะมีความสำคัญนะครับไปกว่าศูนย์อำนาจที่เมืองแปรที่ตองอูเกตุมวดีที่อังวะใช่ไหมครับตรงนั้นก็เป็นศูนย์อำนาจที่สำคัญเพราะตอนในสมัยพระเจ้านันทบุเรงเนี่ยเราก็พบว่ามีพระเจ้าตองอู มีพระเจ้ากรุงอังวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้การเมืองในลุ่มอิระวดีเนี่ยความสัมพันธ์ทางเครือญาติหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเบสออนชนชาติพม่าแท้นะครับไอตัวความเข้มข้นนะครับของการที่เขาจะไว้วางใจเนี่ย มันต้องมากกว่า มันจะไปอยู่ตรงนั้นมากกว่ามาไว้วางใจสยาม ถึงแม้ว่าจะอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ยังมีการฉกฉวยชิงเชิงกันอยู่เลยทั้งที่เป็นเชื้อชาติเดียวกัน แต่ผมคิดว่าในเบื้องลึกของพระทัยของพระเจ้าบูเรงนองเนี่ยก็ต้องมองสายเลือดพม่านะครับเป็นหลักเสียมากกว่า และทีนี้เนี่ยพระองค์ก็อาจจะทรงมีความมั่นใจว่าถึงแม้ว่าจะนำพระนเรศวรมาสั่งสอนศิลปะวิทยาการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับยังไงเนี่ยพระองค์ก็เป็นองค์ประกันอยู่ถ้าเสด็จพ่อพระมหาธรรมราชาทรงแข็งเมืองเนี่ยนะครับพระนเรศวรก็ถูกล็อกแป๊บหนึ่งก็เรียบร้อยใช่ไหมครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคิดว่าพระเจ้าบูเรงนองได้ทำลายศักยภาพของกรุงศรีอยุธยาไปก่อนหน้านั้นแล้วเพื่อไม่ให้เป็นเส้นหนามคือมีข้อมูลที่สำคัญว่าเมื่อพระนเรศวรพระเจ้าบูเรงนองตีอยุธยาได้พระองค์ก็ทรงพระราชดำเนินไปช้อปปิ้งนะครับข้าวของต่างๆของอยุธยานะครับแล้วก็เนี่ยครับไปเอาGMM แกรมมี่ของสยามเนี่ยนะครับนักแสดงนางระบำลำฟ้อนศิลปินต่างๆนะครับพวกเอนเตอร์เทนเนอร์เนี่ยนะครับก็เอาเข้ามาที่เมืองพม่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีการเกณฑ์เทครัวของคนสยามเนี่ยไปเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ประชากรที่อยู่ในกรุงศรีอยุธยาแล้วก็พื้นที่รอบๆเนี่ยน่าจะประมาณสัก10,000หรือมากกว่า10,000นิดๆเองอ่ะคือคนมันถูกพร่องไปเยอะมากอยุธยาจะเอาฐานกำลังที่ไหนมาแข่งข้อนะครับกับทางข้างพม่ามีหนำซ้ำยังมีกองทหารพม่าประมาณสัก 3,000 คนนะครับเข้ามาอยู่ในกรุงด้วยนั่นคือพระมหาธรรมราชาทรงครองกรุงศรีอยุธยาในสภาพที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยถูกชัดดาวน์ทำให้บอบช้ำหลายๆมิติแล้วถ้าผมเป็นพระเจ้าบูเรงนองนี่คือกลยุทธ์ที่ถูกต้องเพราะว่าถึงแม้ว่าจะสอนสั่งพระนเรศวรอะไรยังไงเนี่ยกรุงศรีอยุธยาโดนทำลายศักยภาพไปจนมิอาจจะขึ้นมาแข่งรัศมีได้ก็ไม่ต้องกังวลถึงขนาดนั้น เพราะว่าตรงนี้มันถูกทำลายไปแล้ว แล้วผมพูดตรงๆนะครับผมเห็นใจพระมหาธรรมราชาอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนที่ท่านนั่งเมืองเนี่ยผีซ้ำด้ำพลอยนะครับเพราะว่ามีกองทัพพระเจ้ากัมพูชายกเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยายกมาจับผู้คนจากปราจีนบุรีบางทีก็ไปจับถึงที่เพชรบุรีแล้วก็มีกองทัพพระเจ้ากัมพูชาเนี่ยเข้ามาถึงชานพระนครเลยทีเดียวนะครับก็ทำให้พระมหาธรรมราชาเนี่ยทรงก็ต้องทำศึกกับเขมรด้วยโดนเขมรลุกลานแต่มันก็เป็นข้ออ้างอย่างหนึ่งที่ทำให้พระมหาธรรมราชาเนี่ยมีใบบอกไปถึงพระเจ้าบูเรงนองว่าเขมรมาลุกลานขอพระราชทานอนุญาตในการเสริมสร้างค่ายคูประตูหอรบเพื่อรับศึกเขมรนะครับตรงนี้ก็เป็นช่องว่างหนึ่งที่ทำให้พระมหาธรรมราชาสามารถจะพัฒนาระบบป้องกันการโจมตีฆ่าศึกทำให้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับโอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมทราบซึ้ง นั่นแหละคือที่มาของคำว่าพญาละแวก สุดท้ายก่อนที่เราจะไปที่ไก่ชนนะฮะเราจะพูดถึงการสวรรคตของพระมหาธรรมราชาอุ้ยยังอีกไกลใช่ไหมเรายังเก็บเซฟตรงนั้นไว้ก่อนนะยังอีกไกลถ้าอย่างนี้เอาพระสุพรรณกัลยานะที่อาจารย์ทรงฤทธิ์บอกว่าก็เป็นพระมเหสีของพระเจ้าบูเรงนองแล้วก็มีพระธิดาพระธิดาด้วยกันพระองค์หนึ่งโอเคนะฮะตัวแปรสำคัญคือถ้าสมมุติเกิดไม่ได้มาเป็นพระมเหสีหมายความว่าพี่สาวของพระนเรศไม่ได้มาเป็นไม่ได้เป็นถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือไม่ได้เป็นภรรยาถูกต้องไหมครับไอ้ตรงนี้มันก็อาจจะไม่ได้ประวัติศาสตร์อาจจะไม่ได้มาถึงวันนี้หรือเปล่าแบบนี้คือการที่มาเป็นภรรยามันยิ่งทำให้มันดองขึ้นไปกันอีกก็อย่างที่อาจารย์ดุลยภาคพูดนะฮะก็คือว่าเวลาเขาลบกันสมัยก่อนนะฮะการลบสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ลบเพื่อที่จะยึดครองแผ่นดินนะครับแต่เขาปกครองโดยให้คนที่อยู่ที่นั่นปกครองกันต่อแต่ว่าคุณจะไม่มีสัญญานุภาพเพียงพอที่จะกระด้างกระเดี่ยงนะครับเพราะนั้นมันก็เลยทำให้อย่างบูเรงนองในยุคนั้นเนี่ยก็คือเก่งกล้าสามารถ
จนเขาเรียกว่าผู้ชนะ10 ทิศคนที่ตั้งพระนามว่าผู้ชนะ10 ทิศเนี่ยคือมอญนะฮะเป็นคนเรียก พระกยอดินเนี่ยนะฮะภาษามอญนะฮะตั้งให้แล้วเราก็เอามาแปลเป็นผู้ชนะ10 ทิศนะครับก็ความยิ่งใหญ่ในตอนนั้นเนี่ยก็คือมองไปทั้งทั่วล่าเนี่ยนะฮะก็คือชั้นใหญ่ที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีคิดก็คือมองไม่เห็นว่าใครเนี่ยจะเป็นปรปักษ์ได้ในห่วงเวลานั้นยิ่งมีพี่สาวมาเป็นภรรยา ยิ่งทำให้มั่นใจอีกว่าเฮ้ยอ๋อพี่น้องกันหรอว่าเราใช่ก็เป็นดองกันด้วยก็โอเค แล้วก็ในฐานะหนึ่งก็คือพ่อก็เป็นกษัตริย์ของประเทศสลาดนะครับแล้วลูกเนี่ยก็เลี้ยงนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นวิธีที่การใช้คำด้วยนะก็คือว่าองค์ประกันเนี่ยมันดีกว่าคำว่าเฉลยโอเค ใช่ไหมถ้าเราจะมองในแง่ของการดูแลซึ่งกันและกันก็คือมันเป็นจิตวิทยาในการที่จะสร้างความจงรักภักดีนะครับแล้วบุเรงนองก็มองว่าถ้าสร้างองค์ดำให้ยิ่งใหญ่ก็ส่งมาปกครองอยุธยาต่อได้แต่อยุธยาในสายตาของบุเรงนองเนี่ยคือประเทศสลาดบุเรงนองตอนช่วงที่บุเรงนองอยู่เนี่ยไม่มีใครกระด้างกระเดื่องนะคุณชินจนสิ้นพระชนนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนโอเคนะฮะเอางี้ผมขอไปประเด็นไก่ชนก่อนได้ไหมฮะเพราะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญ ถูกต้องไหมคุณผู้ชมครับคือเขาบอกว่าความแค้นไก่ชนเพราะว่าถ้าเจาะถึงเหตุการณ์ตีไก่ระหว่างพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชาที่หงสาวดีแล้วมันมีวาทกรรมเกิดขึ้นก็คือไก่เฉลยตัวนี้เก่งนักมีบันทึกไว้จริงไหมฮะในประเด็นนี้หรือมันเป็นแค่เกร็ดเล่าขานกันมาเพื่อสะท้อนความขัดแย้งตั้งแต่วัยเยาว์หรือเปล่าอาจารย์ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์สุภาพสุดเลยคือมันก็เป็นจุดหนึ่งนะคุณชินก็คือบันทึกประวัติศาสตร์พวกนี้มันมาจากหลายแหล่งนะครับแต่ไก่ชนมีจริงนะครับแต่คำพูดเนี่ยก็คืออย่าลืมนะฮะตอนในปีที่เขาชนไก่กันเขายังเด็กอยู่นะฮะยังไม่ได้รับการศึกษาอะไรมากมายองค์ดำยังเป็นเนนน้อยด้วยซ้ำในชนไก่ในยุคนั้นนะฮะก็ยังเรียนร่ำเรียนเนี่ยเพราะฉะนั้นวุฒิภาวะเนี่ยก็คือทั้งสองพระองค์เนี่ยนะฮะก็ถูกเลี้ยงมาด้วยกันนี่แหละแต่ทีนี้พอตัวเองแพ้ที่ไก่ชนเนี่ยมันรู้สึกว่าตัวเองเสียหน้าก็เลยใช้ภาษาที่ไม่ดีงามนักแต่ว่าในภาษาที่ไม่ดีงามนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ปลูกฝังในความคิดอยู่ในใจลึกๆอยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งฉันจะทวงคืนของฉันเห็นไหม ผมก็ว่าแล้วไงอาจารย์คือพระอาจารย์สุเห็นไหมผมบอกว่าแล้วพระเจ้าบุเรงนองจะไว้ใจได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่าวันหนึ่งมันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันใช่ไหมถ้าจิตวิทยาคนนะฮะแต่ในยุคนั้นก็อย่างที่ผมบอกไงโอเคอาจจะเป็นเพราะว่าทุกอย่างองค์ประกอบมันได้องค์ประกอบมันได้ว่าฉันสามารถคุมอยู่ที่อาจารย์ยืนภาพด้วยฉันคุมอยู่ตรงนี้คุมอยู่ใช่ไหมพ่อคุณก็เป็นภายใต้อานัตของฉันใช่ไหมพี่สาวคุณก็เป็นเมียฉันแล้วยังมีลูกกับพี่สาวคุณด้วยนึกออกป่ะคุณก็มีศักดิ์เป็นอาเป็นน้าของแต่สุดท้ายแต่อย่าลืมนะฮะว่าในคนที่ให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่ตรงข้ามกับบุเรงนองก็คือพระมหาเถรเถรคันจองเห็นไหมฮะก็คือคอยปกป้องพระอาจารย์เป็นพระอาจารย์ที่ส่งเสริมและก็สั่งสอนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ให้เคล็ดให้วิชาความรู้รวมไปถึงวิธีคิดแต่อย่าลืมนะท่านเป็นมอญโอเคซึ่งมอญไม่ถูกกับพม่าอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปที่ความคิดเห็นของอาจารย์ดุลยภาสนะครับไก่เฉลยตัวนี้เก่งนักอย่าว่าแต่จะตีกันอย่างกีฬาในวังเหมือนอย่างวันนี้เลยจะตีพนันเอาบ้านเอาเมืองกันก็ยังได้ประโยคนี้ถูกถ่ายทอดออกมาจากภาพยนตร์ใช่ไหมฮะจากภาพยนตร์สมเด็จพระนเรศวรซีรีส์ใช่ไหมใช่ซีรีส์ครับอันเนี้ยประโยคนี้อาจารย์คิดว่ามันเกิดขึ้นจริงไหมมันมีไหมฮะคือผมคิดว่าการชนไก่มันก็เป็นกีฬาแกมพนันขันต่ออย่างหนึ่งนะครับมันก็เป็นการละเล่นเป็นสันทนาการต่างๆที่มีหลักฐานเป็นจำนวนมากเลยนักบันทึกต่างชาติแล้วก็พงศาวดารบางแง่มุมนะครับที่พูดถึงกีฬาประเภทนี้ว่า
ก็มันก็เป็นเรื่องที่เห็นได้ทั่วๆไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในสมัยโบราณนะครับก็ไม่ได้มีแต่ในรัฐพม่าหรือรัฐอยุธยาอย่างเดียวที่อื่นๆก็มี ก็มองว่าเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเรื่องของไก่ชนพระนเรศวรเนี่ยหลังๆเท่าที่ผมตามมีสัตวแพทย์ชาวไทยเนี่ยแหละผมจำชื่อท่านไม่ได้นะครับท่านก็บอกว่าเนี่ยมันคือไก่เหลืองหางขาวนะครับซึ่งเป็นไก่พื้นถิ่นสายพันธุ์พื้นถิ่นที่มีแหล่งกำเนิดอยู่ที่พิษณุโลกแถวบ้านกลางนะครับก็รีเฟอร์ถึงจุดกำเนิดของพระนเรศวรซึ่งท่านนะครับประสูติอยู่ที่พิษณุโลกที่พระราชวังจันทร์ริมฝั่งแม่น้ำน่านนะครับท่านก็มีบ่อกเกิดมาจากศูนย์อำนาจที่เป็นแว่นแคว้นสุโขทัยพระร่วงแล้วก็มีลักษณะท้องถิ่นของพิษณุโลกหรือลุ่มน้ำน่านตรงนั้นเนี่ยซึ่งว่ามันมีไก่เหลืองหางขาวอยู่นะครับแล้วไก่พันธุ์เนี้ยนะครับก็เชื่อว่าเมื่อพระองค์ไปเป็นองค์ประกันอยู่ที่หงสาวดีก็นำไก่นี้ไปด้วยพอเอาไปด้วยปั๊บเนี่ยนะครับไอ้เรื่องของการต่อสู้กับไปชนกับไก่พม่าปรากฏว่าไก่ของพิษณุโลกเชิงดีกว่านะครับก็เลยเป็นที่ยกยอกันเหมือนกันในแวดวงตลาดคนเลี้ยงไก่นะครับว่าเนี่ยเห็นไหมไก่พิษณุโลกรีเฟอร์ถึงในทางประวัติศาสตร์พระนเรศวรทรงตีชนะไก่ของมังจีชวามาแล้วเก่งตั้งแต่ยุคประวัติศาสตร์นะครับมันก็ถ้ามองเรื่องของทางสัตววิทยาหรืออะไรเข้าไปประกอบมันก็จะพอเห็นบางภาพครับแต่ ประโยคที่บอกว่าตรงเนี้ยที่บอกว่าไอ้ไก่เฉลยศึกตัวนี้เก่งนักประมาณนี้นะฮะคืออย่างนี้นะผมเชื่อในเรื่องของคำพูดของคนครับสังเกตไหมฮะเวลาเราพูดอะไรออกไปเนี่ยถ้าคำพูดนั้นมันไปโดนใจของคนคนหนึ่งนะแทงใจดำเขาจะจำคำนั้นฝังใจเลยนะฮะใช่ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้พระนเรศวรรู้สึกโอ้โหผมพูดอย่างนี้ฝังใจเป็นไปได้แค่ประโยคนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่ประโยคมากไม่ใช่ประโยคถ้ามองฟังผ่านๆก็อาจจะแค่ฟังผ่านๆไปแต่สำหรับพระองค์ท่านไม่ใช่ไงมันฝังใจไงคุณทินในสิ่งแวดล้อมที่องค์ดำอยู่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนอยุธยานะฮะอยู่ในชุมชนที่ถูกกวาดต้อนไปทุกคนก็คือเฉลยนะฮะก็คือถูกกวาดต้อนไปใช้แรงงานไปอะไรสารพัดพระองค์ก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นนะฮะแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะในความเป็นเด็กเนี่ยอาจจะตอนนั้นอาจจะยังไม่คิดเรื่องอะไรมากมายแต่พอมีคำอันนี้มันมาจี้ใจดำฟังมันก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มีพระอาจารย์ด้วยมันก็ให้ข้อมูลอีกแบบหนึ่งนะฮะก็คือฝังเข้าไปนั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาก็จนถึงขนาดว่าพระองค์เนี่ยถึงวันที่พระองค์เริ่มแข็งแกร่งพระองค์อยู่ที่หงสาวดี8 ปีนะฮะ8 ปีก็คือในวัย17พระองค์ก็หนีและตีจากหงสาวดีแต่จริงๆเนี่ยเขาจะตามล่าพระองค์ด้วยซ้ำแต่สาเหตุว่าทำไมไม่ตามล่าเพราะพระพี่นางสุพรรณกัลยาไปขอกับบุตรแห่งน้องโอเคปล่อยพระอนุชาของข้าพเจ้าไปเถิดเดี๋ยวผมเสริมนิดได้ไหมฮะใช่ครับผมว่าเรื่องนี้สำคัญแล้วอยากจะต่อยอดนิดนึงว่ามันเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจของมนุษย์นะครับอย่างเช่นว่าเราตอนเด็กๆเนี่ยนะครับเราไปอยู่กับญาติแล้วญาติมีพูดอะไรแทงใจดำเราก็ฝังใจอันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์เลยและที่สำคัญเรื่องของพระนเรศวรก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์อีกอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันเนื่องจากว่าพอพระองค์ไปร่ำเรียนศิลปศาสตร์หรือยุทธศาสตร์ในราชสำนักพม่าแล้วพระองค์เก่งพระองค์ถูกติดอาวุธนะครับด้านภูมิปัญญาด้านทักษะการรบจากทางพม่าและพระองค์ก็ใช้ความรู้เหล่านี้มาต่อตีพม่ามาแข็งเมืองกับพม่าใช่ไหมครับจะมาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้พระเจ้าบูเรงนองเนี่ยตรงนี้นะครับในมุมคิดหรือความรู้สึกของคนพม่าที่เป็นสายชาตินิยมก็มองพระนเรศวรในแง่ลบผมยกตัวอย่างมานิดนึงนะครับว่าผมก็ได้เอกสารมาเอกสารตัวนี้นะครับตีพิมพ์ในปี 2002 20 กว่าปีมาแล้วเป็นช่วงที่ประเทศไทยกับพม่ามีความขัดแย้งกันมีการปะทะทางทหารตามแนวชายแดนภาคเหนือของไทยกับรัฐฉานของพม่าเนี่ยนะครับแล้วสื่อของพม่าซึ่งเป็นสื่อของรัฐบาลได้รวบรวมบทความนะครับของนักวิชาการหรือข้าราชการพม่าเนี่ยนะครับที่เป็นในเชิงลบต่อทางประเทศไทยมารวบรวมนะครับเป็นบทความในที่นี้นะครับมีบทความหนึ่งนะครับ
ที่เขียนโดยดรมาร์ตินวินนะครับซึ่งเป็นนักการศึกษาชื่อดัง ในบทที่ 6เขาเขียนว่า หัวข้อว่าอะไร ประมาณว่านะครับก็พระนเรศวรก็ไม่ได้เก่งกาจหรือไม่ควรจะถูกยกย่องอะไรมากนักกันนะครับแต่ว่าคนพม่าเขาเรียกพระนเรศวรว่าพระนฤทธิ์นะครับเรียกว่าพระนฤทธิ์ในบทความชุดนี้นะครับคนพม่าคนนี้เขาเขียนมาท่งชัดเจนเลยนะครับลงในสื่อสิ่งพิมพ์รัฐบาลแล้วก็มาลงในเล่มนี้ว่าเขาอยากจะตำหนิพระเจ้าบูเรงนองคือพระองค์ทรงเก่งกล้าสามารถแต่ข้อผิดพลาดของพระองค์คือพระองค์ไปนำพระนฤทธิ์เนี่ยเข้ามาชุบเลี้ยงแล้วไปติดอาวุธความเก่งกล้าให้กับพระนฤทธิ์และพระนฤทธิ์นั้นก็เข้ามาโจมตีนะครับหงสาวดีอย่างนี้เป็นต้นนี่คือคนพม่าพูดคนพม่าเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะครับเขาตำหนิพระเจ้าบูเรงนองนะครับอันนี้ผมก็คิดว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญอันหนึ่งนะครับสั้นๆอย่างนิดเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับการที่พระนเรศวรมีความเก่งกาจขนาดนี้ก็คือมีพระอาจารย์ที่อาจารย์ทรงฤทธิ์ได้กล่าวไปนะครับ คราวนี้ความเก่งกาจตรงนี้นะครับคือมันมีเกล็ดตำนานอยู่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือตำนานเพลงทวนพระเจ้าบูเรงนองและดาบคู่มอญโดยเฉพาะดาบคู่มอญตรงนี้แหละฮะก็มีการวิเคราะห์นักวิชาการต่อสู้นะครับดาบคู่มอญที่ในตัวละครเนี่ยเป็นพระนเรศวรมีทำการฝึกนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมมีจริงหรือเปล่าฮะมีฮะทุกวันนี้ก็ยังมีสืบทอดกันมาดาบคู่แล้วก็พระนเรศเนี่ยเอามาพัฒนาเป็นพิชัยยุทธของพระองค์เองเขาเรียกว่าเพลงดาบคู่อัฏฐนาถนะอัฏฐมาศนะฮะก็คือมีสองมือเนี่ยฮะใช้ความเร็วความคล่องตัวนะฮะอีกอันหนึ่งรับอย่างหนึ่งช่วงแทงนะครับแล้วก็มีพระองค์มาคิดค้นเพิ่มขึ้นก็จะมีวิธีการตัดเส้นเอ็นการตัดเส้นเอ็นของคู่ต่อสู้มี 27 แบบอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือแม้กระทั่งการตั้งลกตั้งรับนะมีท่าที่จะหลบหลีกอีก 48 ท่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือในห่วงที่หลังจากที่พระองค์หนีมาจากหงสาวดีแล้วพระองค์ก็มาพัฒนาตรงนี้ก็เพราะว่าหลังจากพระองค์มาจากหงสาวดีเนี่ยพระองค์ไม่ได้มาอยู่ที่อยุธยานะครับ พระบิดาทรงแต่งตั้งให้พระองค์เป็นเจ้าเมืองพิษณุโลกแล้วพระองค์ก็สร้างกองทัพสร้างอย่างเติร์กรุ่นใหม่ขึ้นในยุคนั้นเลยนะคือทหารของพระองค์ก็จะเป็นทหารรุ่นใหม่แล้วก็พระองค์ระดมทุกคนเนี่ยมาแล้วก็การคิดค้นเนี่ยพระองค์ก็คือมาต่อยอดจากทั้งเพลงทวนแล้วก็ดาบคู่มอญก็บอกอยู่แล้วดาบคู่มอญไม่ใช่ดาบพม่าไม่ใช่ดาบคู่พม่าแต่ดาบคู่มอญเพราะฉะนั้นมีอยู่แล้วมันไม่ใช่เป็นแบบว่าเติมแต่งเพื่อให้มันสนุกขึ้นนี่ฮะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีการสืบทอดแล้วทุกวันนี้เราก็มีการลำดาบกระบี่กระบองใช่ไหมล่ะนะก็ยังมี12แม่ไม้12ท่าอะไรสารพัดนะฮะเพลงทวนเพลงกระบองอะไรต่างๆฮะหรือเพลงดาบคู่ก็อย่างที่บอกไปนะฮะก็คือไอ้อัฏฐมาศเนี่ยคือสุดยอดมากของการสู้รบและพม่ารับไม่ทันก็นี่ไง ก็เพราะว่าแม้แต่คนพม่ายังเป็นคนเขียนเลยตำหนิไงว่าคุณไปให้วิชาเขาไปฝึกเขามีพระอาจารย์มีอะไรมาสอนใช่ครับแต่ผมก็ชื่นชมสมเด็จพระนเรศวรนะครับว่าท่านอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องดาบคู่อย่างเดียวการใช้ดาบมือเดียวท่านก็เก่งนะครับก็อย่างเช่นการวีรกรรมในการปีนค่ายพม่านะครับพระแสงดาบคาบค่ายใช่ไหมครับที่พระองค์คาบดาบแล้วก็ขึ้นไปแต่ว่าโดนข้าศึกแทงตกลงมาและขณะเดียวกันเพลงทวนที่ของตัวพระองค์ดำเองพระนเรศวรเนี่ยผมว่าท่านก็ไม่เป็นสองรองใครคือเราดูในซีรีส์ใช่ไหมครับหงสาวดีเราจะเห็นว่ามังจีชวาได้รับมอบนะครับวิชาเพลงทวนจากพระเจ้าบูเรงนองนะครับแต่ว่าพระมหาเถรคันชองเนี่ยไปถ่ายทอดวิชาดาบคู่ให้กับพระนฤทธิ์พระนเรศวรแต่ว่าในระยะถัดมาเราจะพบว่ามันมีการดวลกันเหมือนกันระหว่างพระนเรศวรกับแม่ทัพพม่าคือลักไวธรรมโมเป็นการดวลทวนนะครับเป็นการดวลทวนแล้วพระนเรศวรก็สามารถจะใช้ทวนแทงลักไวธรรมมูได้นะครับก็สร้างวีรกรรมให้กับพระองค์แสดงว่าในเรื่องของยุทธศาสตร์ศิลปศาสตร์เนี่ยเก่งกล้ามากยังไม่นับว่าตอนไปอยู่พิษณุโลกก็ไปตั้งกองเสือหมอบแมวเซาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือใช้แท็กติกแบบสงครามจรยุทธ์เข้ามาประกอบด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตนิดนึงฮะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวมากๆ
จนผมขอตัดสินใจบอกทีมงานเลยฮะไปต่อ EP 2 ได้ไหมต่อ EP 2 นะฮะคุณผู้ชม เพราะว่ายังมีนะหลังสิ้นยุคของบุเรงนองจุดเปลี่ยนเป็นยังไง และยังไม่ได้คำตอบนะ ว่าตกลงพระบิดาของพระนเรศวรท่านสวรรคตเพราะอะไรยังไง EP 2 ฮะตามมาให้ได้ คุณผู้ชมบอกโอ้คุณโปรยมาตั้งแต่ในทีวียาวมาถึงตอนนี้ยังไม่มีคำตอบ แต่ได้คำตอบแน่นอนผมขออนุญาตนะในช่วงนี้นะครับขออนุญาตนะอาจารย์สมฤทธิ์ครับนี่ฮะอาจารย์เดือนพานะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขออนุญาตครับขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสกลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับแล้วขออนุญาตฮะเดี๋ยวเราต้องดมกันต่อเพราะว่าถ้าดมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะมีกำลังในการเล่าต่อไปนะฮะอาจารย์ ขออนุญาตนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทองจากอ้อยอันโอสถนะครับแต่ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศเลยนะครับอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้อยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาวฝาสีฟ้า49 บาทเนี่ยครับตราหารคู่ครับมาตรฐานสากลขออนุญาตมอบให้นะฮะท่านละ2 ขวดครับนี่คือยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับนี่คือยาธาตุน้ำขาวที่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้โอ้ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ผงปรุงรสหนึ่งนะครับขอขอบคุณนะครับผงปรุงรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจครับต้องรสหนึ่งNo. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับขอบคุณมากๆนะครับรสหนึ่งนะครับและขอมอบรถหนึ่งให้อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับทำข้าวได้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูนะครับเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยครับด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกเลยนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อง่ายแล้วนะฮะตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดี่ยวแพ็คและยกลังแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับเรียบร้อยนะฮะทีมงานมีอีกไหมพบกับนวัตกรรมใหม่คุณผู้ชมครับ BrainTech Tri-Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะฮะพกพาสะดวกด้วยครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital มี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกันนะครับ14 นิ้วกับ16 นิ้วครับถ้าท่านสนใจอย่าพลาดนะตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นี่คือโค้ดที่คุณต้องใส่เพราะจะได้รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ BrainTech Tri-Screen นะครับเรียบร้อยนะฮะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ EP 1ตัดสินใจตรงนี้กันเลยเดี๋ยว EP 2 ตามมาแน่นอนพลาดไม่ได้จริงๆกับกูรูทั้งสองท่านวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆนะครับขอบคุณครับเจอกันใน EP 2 ทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ